สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมากินอาหารง่ายๆกันนะคะ ต้มมาม่าค่ะเครื่องปรุงของเราค่ะนี่คือผักกาดดองนะคะ ผักกาดดองที่ไปเก็บมา ผักที่ไปเก็บมาแล้วก็เอาทำผักกาดดองค่ะนี่คือผักสดที่เก็บมาจากในสวนมีขึ้นช่ายมีพาสลีย์ผักคะน้าผักร็อกเก็ตแล้วก็ผักกาดค่ะแล้วก็ไก่ย่างที่เหลือนิดนึงนะคะเขาเลยเอามาซอยใส่พอดีแมวเขาถามกินก็เลยหยิบให้แมวเหลืออยู่นิดเดียวค่ะมาค่ะกุ้งค่ะไข่ไก่2 ฟองแล้วก็นี่คือพริกสดที่หั่นไว้นะคะหั่นจะเอาในใส่ในถ้วยใหญ่นี้นะคะพริกของเราทำนี่พริกอันนี้พริกของมาม่านะคะเอาใส่ครึ่งหัวแล้วก็เอาไว้ใส่ในน้ำซุปครึ่งหัวนะคะพริกไทยค่ะเผ็ดเบคอนแล้วก็น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะอร่อยมากเลยค่ะมานะคะเพื่อนๆมากินมาม่าด้วยกันค่ะมาม่าฮุนะคะ
รับวันนี้พี่ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นกำลังใจดีๆที่เพื่อนให้มาขอน้อมรับไว้และยินดีส่งมอบกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเช่นกันค่ะ